ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายหลายคนคงจะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้หญิงมาไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะทั้งที่เป็นคนรักเพื่อนหรือแม้แต่ผู้หญิงที่เป็นในลักษณะของการขายบริการผมต้องขออนุญาตที่จะไม่เรียกกันตรงๆแบบนั้นนะครับแต่ตัวผมเองในช่วงที่เพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อหลายปีก่อนในตอนนั้นก็เกิดอาการโซซัดโซเซและต้องการที่พึ่งทั้งทางกายและจิตใจเลยครับผมคบกับแฟนมาเกือบ10 ปีแต่สุดท้ายก็ถูกทิ้งเพียงเพราะว่าผมไม่รวยมากพอแล้วก็ไม่ยอมขอเธอแต่งงานเสียทีแต่เรื่องความรักของผมนั้นไม่ต้องพูดถึงหรอกครับเราพูดถึงกันแต่เรื่องที่ผมได้ไปประสบพบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกกันดีกว่าครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2552 ผมที่เพิ่งเลิกกับแฟนในช่วงประมาณกลางปีก็มีอาการอกหักอย่างรุนแรงไม่เป็นอันทำมาหากินจนเจ้านายต้องให้ผมลาพักซึ่งในตอนนั้นผมโชคดีที่มีเจ้านายเข้าใจความรู้สึกเจ้านายให้ผมลาพักร้อนไป1 อาทิตย์เพื่อให้ตั้งสติแล้วกลับมาทำงานให้ได้ผมเลยตัดสินใจออกไปเที่ยวและที่ผมไปนั้นก็ไม่ได้ห่างจากกรุงเทพมากนักเป็นเมืองติดชายทะเลที่ใครๆก็ไปได้ผมเดินทางไปเที่ยวโดยที่ไม่มีจุดมุ่งหมายใดๆและไปหาที่พักเอาข้างหน้าซึ่งก็ได้โรงแรมเล็กๆที่มีชาวต่างชาติพักกันเยอะพอสมควรและพอจะมีบาร์ให้นั่งดื่มแก้ช้ำรักได้บ้างซึ่ง 2-3 คืนแรกผมก็เอาแต่เมาอย่างเดียวเลยครับเรียกได้ว่าพนักงานโรงแรมต้องมาช่วยกันพยุงผมขึ้นห้องเกือบทุกครั้งแต่หลังจากนั้นผมก็เริ่มมาคิดได้ว่าผมไม่ควรเสียเวลากับความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นมากเกินไปแต่ก็ใช่ว่าผมจะหายเจ็บปวดใจได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นวันที่ 4ของการพักร้อนผมตัดสินใจว่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างซึ่งเป้าหมายของผมจริงๆก็คงจะเป็นเหมือนกับการเปลี่ยนที่นั่งดื่มเท่านั้นเองช่วงหัวค่ำผมขับรถออกไปหาร้านเพื่อนั่งกินข้าวและดื่มคนเดียวจนไปเจอเข้ากับร้านหนึ่งที่บรรยากาศค่อนข้างดีและในตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีคนมากนักผมขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถของร้านมีพนักงานมาโบกรถให้ผมเดินเข้าร้านไปก็มีพนักงานมาคอยต้อนรับอย่างดีเสียจนผมนึกว่าผมมีลูกน้องคอยรับใช้และเกือบจะทุกร้านที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยไปจะต้องมีสาวๆมาคอยบริการนั่งดื่มเป็นเพื่อนผมเองก็เลือกที่จะใช้บริการนั้นเหมือนกันซึ่งผมก็เลือกใช้บริการสาวนั่งดื่มเป็นเพื่อนถึง2 คนประกบซ้ายขวาให้คอยป้อนน้ำป้อนข้าวผมราวกับเป็นคนไม่มีมือช่วงเงินเดือนเพิ่งออกผมยังพอที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้อยู่บ้างซึ่งน้องๆ2 คนที่มานั่งดื่มเป็นเพื่อนผมนั้นก็คอยบริการผมเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าผมจะรู้ก็ตามว่าสิ่งที่น้องๆเขาทำไปทั้งหมดเพียงเพราะหวังทิปจากผมเท่านั้นแต่มันก็พอช่วยให้ผมได้มีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างแต่พอถึงเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าลูกค้าก็เริ่มแน่นร้านมากขึ้นเรื่อยๆจนผมเริ่มรู้สึกอึดอัดและน้องๆที่เคยนั่งดื่มเป็นเพื่อนผมพอได้ทิปกันไปแล้วก็ค่อยๆลุกหายกันไปอย่างเนียนๆและไปนั่งที่โต๊ะอื่นต่อทำให้ผมรู้สึกเซ็งๆก่อนจะเรียกเก็บเงินและออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าร้านผมยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าร้านได้สักพักก็มีผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่คนหนึ่งเดินออกมาสูบบุหรี่ที่หน้าร้านเหมือนกับผมมาคนเดียวเหรอครับพี่เสียงผู้หญิงคนนั้นทักผมขึ้นมาผมหันไปมองหน้าเธอแต่ผมก็คงเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเธอคนนั้นดูสวยกว่าทุกคนที่ผมเห็นอยู่ในร้านใช่ครับผมมาคนเดียวผมตอบออกไปแบบเก้ๆกังๆแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นพูดไม่รู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆผมแล้วพูดขึ้นต่อไหมพี่ถึงผมจะไม่ค่อยได้ใช้บริการของพวกนี้มากนักแต่ก็พอจะเข้าใจในสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะสื่อผมมองผู้หญิงคนนั้นอย่างพิจารณาอีกครั้งก่อนจะพยักหน้าแทนคำตอบตกลงเธอบอกให้ผมไปรอเธอที่ลานจอดรถก่อนแล้วเธอจะตามออกมาผ
ผมก็เดินไปสูบบุหรี่รอที่ลานจอดรถตามที่เธอว่ารออยู่ประมาณ10 กว่านาทีผู้หญิงคนนั้นก็ใส่เสื้อคลุมเดินตรงมาหาผมปลดล็อกรถให้เธอขึ้นไปนั่งรอก่อนจะทิ้งบุหรี่ลงแล้วเดินขึ้นรถไประหว่างที่อยู่บนรถนั้นผมสังเกตเห็นว่าเธอมองออกไปที่กระจกรถตลอดเวลาก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้มันเงียบจนเกินไปไม่อย่างนั้นคนที่จะต้องรู้สึกอึดอัดมากที่สุดก็คงจะเป็นผมเป็นคนที่นี่เหรอถึงจะไม่ใช่คำถามที่ดีนักแต่ผมคิดว่าคงจะดีที่สุดแล้วในตอนนี้คนแถวนี้แหละพี่ก็ใช้ชีวิตวนๆอยู่แถวนี้ผมหันไปมองหน้าเธออีกครั้งซึ่งเธอก็ไม่ได้หันมาสบตาผมแต่อย่างใดผมขับรถออกจากร้านไปได้ไม่ไกลมากนักเธอก็บอกให้ผมจอดที่โรงแรมข้างหน้าซึ่งจริงๆผมตั้งใจว่าจะกลับไปที่โรงแรมของผมแต่อีกนิดเดียวก็จะถึงโรงแรมที่พี่อยู่แล้วนะที่นี่แหละพี่ไม่ไกลมากเดี๋ยวหนูต้องกลับไปทำงานต่ออีกผมได้ฟังอย่างนั้นก็ลังเลใจเล็กน้อยก่อนจะตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปในโรงแรมที่ว่านั้นพอไปถึงผมก็ได้ไปเช็คอิน1 ห้องและได้ห้องที่ชั้น5ซึ่งน่าแปลกอยู่นะครับที่ผมเลือกที่จะตามใจเธอมากกว่าที่จะตามใจตัวเองและไม่คิดที่จะไปที่มันราคาถูกเหมาะกับการทำกิจกรรมอย่างว่าอีกด้วยซึ่งก่อนขึ้นห้องเธอบอกให้ผมสั่งเครื่องดื่มขึ้นไปแต่ทางโรงแรมนั้นมีแต่เป็นแบบตู้แช่เย็นให้ซื้อของได้เท่านั้นผมเลยต้องซื้อแล้วถือขึ้นไปเองโดยที่เธอเดินขึ้นไปก่อนที่ผมจะตามขึ้นไปแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เข้าห้องไม่ได้อยู่ดีเพราะกุญแจอยู่ที่ผมขึ้นไปถึงก็พบว่าเธอกำลังยืนอยู่ที่หน้าห้องมองตรงมาที่ผมเดินไปไขกุญแจห้องหลังจากนั้นผมกับเธอก็ดื่มกันเล็กน้อยก่อนที่อะไรมันจะเกิดขึ้นว่ากันไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นซึ่งตัวผมเองก็รู้สึกเพลียแล้วก็จัดการตัวเองเล็กน้อยก่อนจะหลับไปพร้อมๆกับเธอที่ยังนอนอยู่ข้างๆผมนึกถึงคำที่เธอบอกขึ้นได้ว่าเธอจะต้องไปทำงานต่อแต่คิดว่าเธอก็คงจะตื่นเองได้ผมเลยนอนหลับไปผมตื่นงัวเงียขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกว่าแอร์มันร้อนผิดปกติเลยลุกไปหยิบรีโมทแอร์เพื่อปรับอุณหภูมิให้เย็นลงผมเดินไปได้ไม่กี่ก้าวแต่ก็ต้องตกใจถอยหลังจนล้มเมื่อเห็นว่าผู้หญิงคนที่ผมพามาด้วยนั้นกำลังนั่งกอดเข่าก้มหน้าโยกตัวไปมาท่ามกลางความมืดเธอพูดงึมงำอะไรสักอย่างอยู่ในลำคอซึ่งผมก็ได้ยินไม่ชัดเท่าไหร่นักน้องเป็นอะไรหรือเปล่าผมพยุงตัวเองลุกขึ้นแล้วเปิดไฟที่หัวเตียงเพื่อให้เห็นอะไรได้อย่างชัดเจนแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังบ่นงึมงำอะไรสักอย่างอยู่ซึ่งผมเองก็ยังฟังไม่เข้าใจน้องเล่นอะไรเนี่ยแบบนี้พี่ไม่ตลกด้วยนะผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเธอแล้วจู่ๆเธอก็เงยหน้าขึ้นมามองผมเผ้ารุงรังยุ่งเหยิงผิดกับที่เคยเห็นตอนก่อนหน้านี้เธอกระโจนใส่ผมจนผมตกใจหงายหลังล้มลงกับพื้นอีกครั้งก่อนที่เธอจะวิ่งไปที่ระเบียงเปิดประตูระเบียงออกแหวกม่านหนาๆออกไปแล้วกระโดดลงไปจากระเบียงต่อหน้าต่อตาผมช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าเป็นอย่างมากก่อนจะรีบลุกขึ้นออกไปที่ระเบียงแต่เพราะฝั่งระเบียงของทางโรงแรมที่ผมมานอนนั้นติดกับพื้นที่โล่งและค่อนข้างจะมืดมากทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นอะไรผมรีบหยิบเสื้อแล้ววิ่งออกไปทั้งที่ใส่บ็อกเซอร์ลงลิฟต์ไปที่เคาน์เตอร์และบอกว่ามีคนกระโดดตึกพนักงานโรงแรมแตกตื่นกันมากรีบถามผมว่าห้องไหนผมเลยบอกรายละเอียดไปว่าห้องผมแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มาด้วยกันกับผมพนักงานมองผมด้วยท่าทางงงๆขณะที่พนักงานต้อนรับ
กำลังจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยก็ถูกพนักงานอีกคนห้ามไว้ก่อนใครนะครับคุณลูกค้าน้องผู้หญิงไงผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อคลุมที่มากับผมอะตอนนี้พนักงานมองหน้ากันเลิกลักรีบโทรแจ้งตำรวจสิน้องเร็วๆผมยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยรีบบอกกับพนักงานออกไปด้วยความรู้สึกร้อนใจผมไม่อยากจะคิดเลยว่าผมจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ลูกค้าเช็คอินเข้ามาคนเดียวนะครับตอนที่เข้ามาผมมองพนักงานโรงแรมด้วยความตกใจและรู้สึกงงๆกับสิ่งที่ได้ยินจะบ้าเหรอผมมากับผู้หญิงพนักงานโรงแรม 3-4 คนที่มายืนล้อมผมต่างมองหน้ากันอย่างสงสัยและรู้สึกงงๆไม่ต่างอะไรกับผมลูกค้าดื่มเยอะเกินไปหรือเปล่าครับตอนลูกค้ามาเช็คอินผมก็เห็นว่ามาคนเดียวจริงๆนะครับพอผมได้ยินอย่างนั้นผมก็เข่าอ่อนทรุดลงทันทีผมรู้สึกช็อกหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมและไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแล้วในตอนนั้นพนักงานของโรงแรมเข้ามาช่วยพยุงผมและพาผมไปนั่งที่โซฟาต้อนรับผมนั่งคิดทบทวนทุกอย่างอย่างถี่ถ้วนก่อนจะค่อยๆเรียกสติตัวเองกลับคืนมาผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำมันจริงหรือหลอกกันแน่พนักงานโรงแรมยกน้ำชามาเสิร์ฟให้กับผมก่อนที่จะนั่งลงพูดคุยกับผมอีกครั้งผมเองก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมมากับผู้หญิงคนหนึ่งแต่พนักงานโรงแรมก็ยืนยันเช่นเดิมว่าผมนั้นเข้ามาเช็คอินคนเดียวจริงๆจะขอดูกล้องวงจรปิดก็ได้แต่ผมเองก็รู้สึกกลัวและไม่กล้าจะดูกล้องวงจรปิดเองเพราะถ้าเห็นว่าเป็นผมที่เดินเข้ามาเช็คอินคนเดียวจริงๆผมคงช็อกไปมากกว่านี้อย่างแน่นอนคืนนั้นผมนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมจนถึงเช้าถึงได้ขึ้นไปที่ห้องเพื่อเก็บข้าวของตัวเองและแต่งตัวให้เรียบร้อยผมเปิดประตูเข้าไปในห้องด้วยใจหวั่นๆแต่ทุกอย่างมันกลับดูปกติดีไม่มีอะไรที่แปลกไปเลยแม้แต่ประตูระเบียงที่ผมเห็นว่ามันเปิดออกมันก็ยังปิดสนิทดีไม่ได้เปิดออกแต่อย่างใดผมรู้สึกใจหายอีกครั้งและวิวๆยังบอกไม่ถูกแต่สิ่งเดียวที่จะยืนยันได้ว่าผมคิดไปเองหรือผมเจอเธอคนนั้นจริงๆก็คือถุงยางใช้แล้วที่ผมจำได้แม่นว่าผมทิ้งมันเอาไว้ในถังขยะในห้องน้ำซึ่งหลังจากที่ผมแต่งตัวและเก็บของเรียบร้อยแล้วผมก็เปิดประตูระเบียงออกไปดูว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่สิ่งที่พบก็มีเพียงแค่แดดจ้าๆกับพื้นดินว่างเปล่าเท่านั้นสุดท้ายก่อนที่จะออกจากห้องผมแวะเข้าห้องน้ำเพื่อเช็คสิ่งที่จะเรียกความมั่นใจของผมกลับคืนมาอีกครั้งผมก้มมองดูที่ถังขยะใบเล็กสีขาวนั้นก็เห็นว่ามีสิ่งที่ผมคิดเอาไว้อยู่จริงๆแล้วผมก็ขนลุกไปทั้งตัวรู้สึกวิวๆอีกครั้งก่อนจะรีบออกจากห้องไปผมเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยโอเคนักซึ่งพนักงานโรงแรมก็แสดงความเป็นห่วงผมเป็นอย่างดีก่อนที่ผมจะรีบขับรถออกจากโรงแรมไปและตรงไปที่ร้านที่ผมนั่งดื่มเมื่อคืนทันทีที่ผมไปถึงที่ร้านก็ได้เจอกับพนักงานที่ต้อนรับผมตอนที่ผมเข้ามาเมื่อวานเขามองหน้าผมด้วยสีหน้าที่ไม่ดีทันทีผมพยายามจะสอบถามถึงเรื่องผู้หญิงคนนั้นแต่ก็ถามออกไปแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพราะผมเองก็ยังคุมสติตัวเองไม่ค่อยจะได้เมื่อคืนพี่เรียกเก็บเงินแล้วก็ออกไปสูบบุหรี่ที่หน้าร้านไม่ใช่เหรอครับใช่แล้วน้องเห็นพี่คุยกับใครไหมพนักงานคนเดิมมองหน้าผมด้วยสีหน้าที่ไม่ดีมากขึ้นไปอีกเหมือนกับรู้อะไรบางอย่างแต่ไม่กล้าพูดผมไม่เห็นหรอกครับแต่คนอื่นเขาอาจจะเห็นก็ได้นะครับคำพูดทิ้งท้ายทำให้ผมค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อยแล้วตอนนี้มีพนักงานคนอื่นอีกไหมพี่อยากจะลองถามดูไม่มีแล้วครับออกกะกันไปหมดแล้ว
ผมเองก็กำลังจะกลับงั้นเดี๋ยวพี่จะมาตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะพูดจบผมก็หันหลังเดินออกจากหน้าร้านไปพี่ครับไม่ต้องมาหรอกผมว่าคงไม่มีใครเห็นพี่ยืนคุยอยู่กับใครหรอกครับผมหยุดนิ่งไปและรู้สึกใจสั่นอย่างบอกไม่ถูกวันหยุดพักร้อนที่ผมช้ำรักมายังไม่พอยังต้องมาเจอกับสิ่งเร้นลับที่พิสูจน์ไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอผมไม่ได้หันไปพูดอะไรกับพนักงานคนนั้นต่อคิดเพียงอย่างเดียวว่าผมอยากจะรีบกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่และไปเข้าวัดทำบุญอาบน้ำมนต์ซึ่งหลังจากที่ผมออกจากร้านมาผมก็ไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่พักทันทีและมุ่งตรงกลับบ้านแบบไม่คิดอะไรเลยครับผมเองก็ไม่อยากจะรู้คำตอบว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นคืออะไรเพราะรู้ไปก็คงไม่มีประโยชน์ผมคิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนจริงๆเธอก็คงต้องการความรักและต้องการส่วนบุญถึงได้มาหลอกผมแบบนั้นยังไงซะเพื่อนผู้ชายคนไหนที่ชอบเที่ยวแบบนี้บ่อยๆก็ระวังกันหน่อยนะครับระวังจะเจอดีแบบผมเข้า